ส่วนกองทัพอิสราเอลเองนะคะก็โจมตีทางอากาศค่ะในเมืองกาซาซิตี้นะคะถึง2 ครั้งด้วยกันตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วนะคะและเหตุการณ์การโจมตีที่เกิดขึ้นค่ะก็มีการอ้างค่ะว่าไปโดนพื้นที่สำคัญทางยุทธศาสตร์นะคะโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มฮามาสด้วยค่ะคุณเซนส์มูไฮเซนโฆษกของสำนักงานป้องกันพลเรือนกาซาซิตี้นะคะได้เปิดเผยค่ะว่าย่านที่อยู่อาศัยในเขตอันชาสค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในค่ายผู้ลี้ภัยประวัติศาสตร์ของกาซาเนี่ยถูกโจมตีหลายครั้งขณะที่การโจมตีอีกจุดก็มีเป้าหมายอยู่ที่บ้านเรือนอยู่ที่ในเขตอันตุสฟาภาพผู้คนที่พยายามขนย้ายผู้บาดเจ็บออกจากพื้นที่นะคะและค้นหาผู้รอดชีวิตตามซากปรักหักพังท่ามกลางฝุ่นควันที่เต็มถนนค่ะมูไฮเซนยังเปิดเผยค่ะว่าแรงกระแทกจากการโจมตีเนี่ยทำให้มีความรู้สึกเหมือนว่าแผ่นดินไหวเกิดขึ้นทั่วทั้งพื้นที่ตกเป็นเป้าหมายอย่างที่เห็นว่าบ้านเรือนเนี่ยถูกทำลายหลายครอบครัวอยู่ใต้ซากปรักหักพังที่นั่นมีผู้บาดเจ็บก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตอนนี้ก็ได้ช่วยเหลือผู้คนที่อยู่ข้างใต้นะคะด้วยสถานการณ์ที่ยากลำบากมากเนื่องจากว่าขาดแคลนอุปกรณ์เชื้อเพลิงและก็รถพยาบาลขณะเดียวกันค่ะโจเซฟเบเลสผู้แทนนโยบายฝ่ายความมั่นคงและกิจการต่างประเทศของสหภาพยุโรปได้ออกมาประณามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับการโจมตีสำนักงานของคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศในยัสอันมาบิซีทางตอนใต้ของกาซาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาด้วยโดยการโจมตีนั้นมีผู้ที่มาอาศัยหลบภัยเสียชีวิตไปถึง22 ศพค่ะเราเองเรียกร้องให้มีการสืบสวนอย่างอิสระเพื่อหาตัวผู้ที่ต้องรับผิดชอบกับการโจมตีครั้งนี้มาลงโทษโดยยังไม่เจาะจงนะคะว่าการโจมตีนี้เป็นฝ่ายไหนค่ะแต่ว่ากองกำลังป้องกันอิสราเอลนะคะระบุบอกว่าผลการสืบสวนเบื้องต้นเพราะว่า IDF ไม่มีการโจมตีโดยตรงเข้าใส่สำนักงานกาชาดพวกเขายังรับปากว่าจะดำเนินการสืบสวนเหตุการณ์นี้และเผยแพร่ผลการสืบสวนโดยเร็วค่ะแต่ว่าอีกภาพหนึ่งที่เป็นไวรัลมากเลยนะในอิสราเอลค่ะเพราะว่ามีการโพสต์นะคะเป็นคลิปวิดีโอค่ะเหตุการณ์ก็คือกองกำลังป้องกันอิสราเอลค่ะออกมายอมรับหลังจากที่มีภาพนี้เผยแพร่ออกมายอมรับบอกว่าทหารของพวกเขาละเมิดหลักปฏิบัติด้วยการมัดชายชาวปาเลสไตน์ซึ่งได้รับบาดเจ็บเอาไว้บนฝากระโปรงหน้ารถจี๊ประหว่างออกปฏิบัติการบุกจู่โจมที่เมืองเจนินในเขตเวสต์แบงก์โดยคลิปวิดีโอเหตุการณ์นี้นะคะก็เป็นที่พูดถึงและก็ถูกแชร์อย่างมากบนโลกออนไลน์ซึ่ง IDF ออกมายืนยันอย่างรวดเร็วค่ะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงโดยชายคนนี้เป็นผู้ต้องสงสัยก่อการร้ายที่ได้รับบาดเจ็บระหว่างการยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่เมื่อเช้าวันที่ 22 มิถุนายนค่ะระหว่างปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายเพื่อจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยที่ทางการต้องการตัวในย่านวาดีบุคินผู้ก่อการร้ายได้ยิงปืนเข้าใส่ทหาร IDF ซึ่งยิงตอบโต้กลับไป IDF ระบุในแถลงการณ์ว่าระหว่างการยิงปะทะหนึ่งในผู้ต้องสงสัยได้รับบาดเจ็บและถูกจับกุมผู้ต้องสงสัยถูกทหารจับกุมและมัดไว้กับกระโปรงหน้ารถยนต์ซึ่งก็ออกมายอมรับแล้วค่ะว่าเป็นการละเมิดคำสั่งและมาตรฐานของกระบวนการปฏิบัติการของ IDF นะคะพร้อมระบุต่อด้วยว่าการกระทำของทหารในวิดีโอนี้ไม่ได้สอดคล้องกับค่านิยมของ IDF เหตุการณ์นี้จะได้รับการสืบสวนและจัดการตามกฎข้อบังคับทางนี้ผู้เห็นเหตุการณ์บอกกับสำนักข่าวรอยเตอร์ค่ะบอกว่าชายคนนี้เป็นชาวบ้านท้องถิ่นชื่อว่ามูจาฮิดอัสมีขณะที่ครอบครัวของเขาอ้างว่าพวกเขาขอให้เจ้าหน้าที่เรียกรถพยาบาลแต่จู่ๆทหารก็จับตัวเขามัดบนกระโปรงหน้ารถจี๊ปแล้วขับออกไปค่ะกองทัพอิสราเอลออกแถลงการณ์นะคะบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นระหว่างเจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติการในเขตวาดีบุกินของเมืองเจนินอยู่แล้วก็ยืนยันนะคะว่ามีการส่งตัวผู้ได้รับบาดเจ็บให้กับกาชาดปาเลสไตน์แล้วซึ่งมีการเปิดเผยในเวลาต่อมาก็คือนายมูจาฮิดอัสมีซึ่งก็ตรงกับที่มีคนให้ข้อมูลกับทางรอยเตอร์ค่ะส่วนในอิสราเอลเองนะคะตอนนี้มีผู้ประท้วงเป็นหมื่นคนเลยค่ะออกมาโบกธงชาติอิสราเอลและตะโกนคำขวัญต่างๆนะคะขับไล่รัฐบาลของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูค่ะภาพที่เห็นนี้ค่ะเป็นการชุมนุมขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นในเมืองของอิสราเอลนะคะทุกๆสุดสัปดาห์จะออกมาประท้วงกันแนวทางการประท้วงนะคะเรื่องของการบริหารจัดการสงครามในกาซาที่ถือว่ายืดเยื้อมานานเกือบ9 เดือนแล้วก็มีจุดเริ่มต้นจากการที่พวกนักรบนะคะฮามาสบุกโจมตีทางใต้ของอิสราเอลตั้งแต่7 ตุลาคมที่ผ่านมาผู้ประท้วงเขาก็จะชูป้ายข้อความเช่นรัฐมนตรีฆาตกรหยุดสงครามในขณะที่ผู้คนนะคะก็จะมารวมตัวกันแบบนี้แกนนำประท้วงต่อต้านรัฐบาลประมาณการค่ะว่า
น่าจะมีประชาชนเข้าร่วมชุมนุมมากกว่า 150,000 คน และบอกว่านี่คือการประท้วงที่ใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ได้เริ่มสงครามเกิดขึ้นนะคะ ผู้ชุมนุมบางส่วนก็นอนประท้วงบนพื้นที่ที่ทาสีแดงด้วยนะคะ เพื่อเป็นเชิงสัญลักษณ์บริเวณจัตุรัสประชาธิปไตยของเมืองนะคะ ในการประท้วงนี้มีการปราศัยค่ะ การปราศัยประนามเนทันยาฮูว่าเป็นนายกที่เลวร้ายที่สุดของอิสราเอล หลายคนยังแสดงความผิดหวังกับรัฐบาลผสมฝ่ายขวาของประเทศนะคะ ก็รวมไปถึงรัฐมนตรีด้านความมั่นคง แล้วก็พวกชาตินิยมขวาจากสุดขั้วอีกที่กล่าวหาว่าคนเหล่านี้ลากยาวสงครามในกาซามานาน ค่ะ ในขณะที่ประชาชนนะที่คาดว่าน่าจะหลายแสนนะคะออกมาประท้วงค่ะ แต่ว่าความเคลื่อนไหวของรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลค่ะเตรียมเดินทางเยือนสหรัฐครั้งสำคัญ เพื่อถกสงครามกาซาเฟสใหม่นายโยอาฟ กาแลนรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลพร้อมด้วยพลเรือตรีอาร์มี่บาราม รองผู้บัญชาการกองทัพอิสราเอลออกเดินทางมุ่งหน้าสหรัฐเพื่อพบหารือกับลอยด์ ออสตินรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐและแอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐที่กรุงวอชิงตันดีซีเกี่ยวกับสงครามกาซาในขั้นต่อไปและสถานการณ์ชายแดนทางภาคเหนือที่กลุ่มฮิซบอลเลาะห์โจมตีรายวันและประกาศว่าจะไม่หยุดจนกว่าอิสราเอลจะยุติปฏิบัติการทหารในกาซากาแลนแถลงก่อนเดินทางค่ะว่าการเปลี่ยนผ่านสงครามสู่เฟส 4 ในกาซามีความสำคัญอย่างมากต่ออนาคตของสงครามหลังจากนี้ซึ่งเขาจะหารือประเด็นนี้กับเจ้าหน้าที่สหรัฐและมั่นใจว่าจะได้รับความร่วมมือจากสหรัฐในทุกประเด็นพร้อมประกาศว่าอิสราเอลพร้อมทุกปฏิบัติการที่จำเป็นไม่ว่าจะในกาซาเลบานอนและพื้นที่อื่นๆค่ะแถลงการของกาแลนที่พูดถึงการเปลี่ยนผ่านสู่เฟส 4 ในกาซาไม่ชัดเจนนะคะว่าเขากำลังพูดถึงสงครามในเฟสใหม่อย่างการลดขนาดปฏิบัติการในกาซาเพื่อผ่องถ่ายกองกำลังไปรับมือกับฮิซบอลเลาะห์หากอิสราเอลเปิดฉากบุกภาคพื้นดินหรือยกระดับโจมตีทางอากาศหรือเขากำลังพูดถึงการเตรียมพร้อมหลังสงครามการเยือนสหรัฐครั้งนี้ค่ะก็มีขึ้นท่ามกลางความไม่พอใจนะของไม่พอใจออกสื่อทั้งจากรัฐบาลประธานาธิบดีโจไบเดนและนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูค่ะหลังจากที่เนทันยาฮูนะคะได้มีการพูดผ่านคลิปแล้วก็แชร์บนสื่อสังคมออนไลน์กล่าวหาสหรัฐเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะว่าชะลอส่งอาวุธให้อิสราเอลอย่างยากจะเข้าใจได้ขณะที่ทำเนียบข่าวเองก็ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาของผู้นำอิสราเอลค่ะบอกว่าไม่เป็นความจริงยกเว้นการระงับส่งระเบิด 2,000 ปอนด์ที่ได้แจ้งไว้ก่อนแล้วและล่าสุดเนทันยาฮูนะคะก็ได้พูดในที่ประชุมครม.เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าเหตุผลที่ออกมาพูดเรื่องนี้อย่างเปิดเผยเพราะว่าอาวุธที่ทางสหรัฐที่ส่งจากสหรัฐลดหวบตั้งแต่ 4 เดือนก่อนและเขาหารือแบบส่วนตัวมาเป็นเวลาหลายเดือนแล้วแต่ก็ไม่ส่งผลอะไรค่ะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ